เป็นมือใหม่อย่าคิดว่าแค่ซื้อจักรเย็บผ้าดีๆ1เครื่องแล้วจบนะคะเพราะคุณยังต้องหาซื้ออุปกรณ์เพื่อมาใช้งานคู่กับจักรอีกค่ะแต่อุปกรณ์เย็บผ้าในปัจจุบันก็มีเป็น100-8,000อย่างจะให้ซื้อหมดเลยแต่แรกคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะแหมแค่ลงทุนซื้อจักรอย่างเดียวก็จนละค่ะแล้วคนที่เพิ่งเริ่มต้นอย่างเราๆคุณจะซื้ออะไรดีหรือหาของที่มีในบ้านมาใช้แทนได้ไหมผิดแกรบจริงๆขอตอบว่าได้นะคะมาลองหาคำตอบในคลิปนี้ด้วยกันค่ะเผื่อจะได้ประหยัดกันหน่อยในช่วงเริ่มต้นนะคะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vacation Day Channel นะคะวันนี้ค่ะจะมากันที่ซีรีส์มือใหม่ใส่กิ้งแห่งวงการเย็บผ้ากันต่อนะคะหลังจากคลิปที่แล้วเราคุยกันเรื่องการเลือกซื้อจักรค่ะก็มีบางท่านถามมาว่าซื้อจักรแล้วเริ่มต้นเย็บเลยได้ไหมหรือต้องซื้ออะไรเพิ่มอีกก็อยากตอบเหมือนกันนะคะเริ่มเลยแต่มันก็มีของที่ต้องซื้อบ้างนะคะแต่ก็คงไม่ถึงขนาดซื้ออุปกรณ์ครบจบในครั้งแรกหรอกค่ะของแบบนี้ค่อยๆทยอยสะสมไปเรื่อยๆนะคะก็อย่างที่เคยบอกไว้ว่าการเย็บผ้าไม่ได้มีแค่การเย็บเสื้อนะคะมีทั้งทำกระเป๋าตุ๊กตาหมวกปากกายซ่อมผ้าบาบราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะซึ่งในการเย็บแต่ละอย่างก็ต้องการอุปกรณ์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะแต่มือใหม่อย่างเราคงยังไม่ทราบว่าตัวเองจะไปทางไหนฉะนั้นวันนี้เฟย์จะมาแนะนำแค่อุปกรณ์พื้นฐานที่ควรมีสำหรับการเย็บผ้าทั่วไปนะคะพอเริ่มจับทางได้เริ่มรู้ตัวว่าจะไปทางไหนค่อยทยอยซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับทางนั้นๆเพิ่มเติมค่ะเอาละค่ะเริ่มต้นกันที่อุปกรณ์แรกที่คิดว่าควรมีเลยนะคะที่เข็มเย็บผ้าค่ะสำหรับหลายๆคนที่ซื้อจักรใหม่มาก็จะมีแถมเข็มเย็บผ้ามาให้นะคะส่วนมากจะแถมเข็มที่เบอร์14ค่ะแต่ถ้าบางคนได้จักรเปล่าๆเป็นมรดกจากคุณแม่คุณป้ามาเนี่ยก็อยากให้หาซื้อเข็มเย็บผ้ามาด้วยนะคะขอให้มีพื้นฐานที่2เบอร์ค่ะคือเบอร์14และเบอร์16ค่ะซึ่งเบอร์14เนี่ยจะเป็นสำหรับผ้าทั่วไปหรือคัตตอนประมาณนี้นะคะส่วนเบอร์16คือผ้าที่หนาขึ้นมาค่ะอย่างผ้าแคนวาสหรือผ้ายีนบางค่ะต่อจากเข็มแล้วก็มาที่ได้นะคะแนะนำได้ยี่ห้อวีนัทค่ะราคาหลอดละ13-14 บาทที่แนะนำเพราะไม่แพงและมีคุณภาพดีหามาติดไว้เลยนะคะจะสีขาวสีดำมาไว้ฝึกก็ได้ค่ะหรือจะสีสันสดใสหน่อยๆหรือว่าสีเดียวกับผ้าที่จะใช้ก็ได้ค่ะถึงผ้าแล้วมือใหม่ที่กำลังเริ่มฝึกเนี่ยขอแนะนำให้ฝึกกับผ้าคอตตอนทั่วไปก่อนนะคะลองเช็คดูว่าไม่ใช่ผ้ายืดไม่ใช่ผ้าบางๆหรือผ้าลื่นๆนะคะเพราะผ้าพวกนั้นต้องการเข็มเฉพาะและเย็บยากค่ะเริ่มต้นจากผ้าง่ายๆอย่างผ้าคัตตอนไปก่อนนะคะทุกคนซื้อได้แล้วอย่าลืมซื้อกระสวยด้วยนะคะยิ่งมีได้หลากสีเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องมีกระสวยมากเท่ากันค่ะเพราะเขาใช้คู่กันค่ะระวังด้วยนะคะจักรไฟฟ้าบางรุ่นใช้กระสวยเหล็กแบบนี้เหมือนจักรหัวดำค่ะแต่จักรไฟฟ้าบางรุ่นก็จะเป็นกระสวยพลาสติกแนะนำให้ใช้ให้ถูกต้องนะคะห้ามใช้ร่วมกันนะเอาละค่ะมาต่อกันที่อุปกรณ์ภายนอกที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเย็บผ้าเลยแต่ของมันต้องมีนะคะอย่างแรกเลยคือสายวัดและไม้บรรทัดค่ะทำไมถึงเอามารวมกันคืออยากจะบอกว่ามันต้องควบคู่กันไปค่ะเริ่มต้นที่สายวัดเลยขอให้ซื้อสายวัดที่มีคุณภาพนะคะดอกจันหลายๆดอกเลยค่ะมีคุณภาพดีนะคะอย่างเช่นเส้นนี้เป็นของเยอรมันค่ะถ้าเราเอาไปเทียบกับสายวัดราคาถูกๆช่วง10 เซนแรกโอเคใช่ไหมคะแต่หลังจากนั้นถ้าสังเกตสายวัดราคาถูกเขาจะเริ่มเพี้ยนค่ะเส้นมันจะเริ่มรันไปเรื่อยๆพอทบรวมกันท้ายๆกันว่าเราวัดพลาดไปเกือบ 3-5 มิลเลยก็มีค่ะฉะนั้นซื้อสายวัดที่มีคุณภาพตรงตามมาตรฐานนะคะพอได้สายวัดที่ไว้วางใจได้แล้วมาดูกันที่ไม้บรรทัดค่ะวิธีการเลือกไม้บรรทัดคือเอาสายวัดเรานี่แหละค่ะเทียบให้เส้นมันตรงกันเพื่อที่เวลาเราวาดแบบบนกระดาษแล้วมาลงตรงผ้าจะได้ไม่ผิดจากกันนะคะสมัยมือใหม่เฟย์ไม่ได้เอาเทียบกันค่ะเวลาวัดหุ่นก็ใช้สายวัดเวลาวาดแบบบนกระดาษก็ใช้ไม้บรรทัดปรากฏว่าแบบต่างกันเกือบ 3-5 มิลเลยนะคะกว่าจะรู้ตัวว่าไม้บรรทัดไม่ได้มาตรฐานก็เสียหายไปหลายงานเลยค่ะก็ไม่ได้อยากจะแนะนำให้ซื้อไม้บรรทัดสำหรับการเย็บผ้าวาดแบบโดยเฉพาะหรอกนะคะมันค่อนข้างแพงค่ะใช้ที่มีไปก่อนค่ะแค่เทียบสายวัดให้ตรงกันก็พออีกอย่างหนึ่งไม้บรรทัดเวลาวางบนผ้าเนี่ยเขาจะแอบลื่นๆหน่อยใช่ไหมคะบางร้านเลยมีหมุดยางไว้ติดกับไม้บรรทัดกันลื่นขายค่ะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าหมุดยางมันแพงไปลองหากระดาษทรายเบอร์ละเอียดมาติดไว้อย่างนี้หรือตามมุมก็ได้นะคะช่วยได้เหมือนกันราคาถูกกว่าด้วยค่ะมาต่อกันที่สุดรักคู่ใจของสายเย็บผ้าอย่างเราๆนะคะก็คือกรรไกรค่ะสำหรับมือใหม่อาจจะรู้สึกว่าโหกรรไกรตัดผ้าทำไมมันแพงได้ขนาดนี้ส่วนตัวก็ไม่ได้แนะนำให้รีบซื้อกรรไกรตัดผ้าโดยเฉพาะนะคะถ้ารู้สึกแพงไปก็ใช้กรรไกรทั่วไปก่อนเถอะค่ะมือใหม่ยังคงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตัดผ้าเยอะๆทั้งวันเหมือนคนทำเป็นอาชีพอยู่แล้วเพราะแค่เป็นกรรไกรใหม่ถนัดมือไม่เคยผ่านการตัดกระดาษมาก่อนหรือไม่เคยตกหล่นก็ใช้ได้แล้วค่ะแต่ถ้าอยากได้กรรไกรตัดผ้าโดยเฉ
เฉพาะก็อยากบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีราคาแพงมากอย่างที่คิดแล้วนะคะอย่างอันนี้เป็นกรรไกรแรกของเปงค่ะราคาไม่ถึง300 บาทตัดผ้าหนาได้คมจับถนัดมือเพิ่งเริ่มต้นไม่ต้องไปซื้อกรรไกรถึงระดับติงเกอร์หรอกค่ะแค่อันนี้ก็พอแล้วค่ะกรรไกรอีกอันนึงที่อยากแนะนำให้มีนะคะก็คือกรรไกรจิ๋วที่ตรงปลายเขาจะงอๆแบบนี้ค่ะเอาไว้ตัดได้แบบเนียนๆซึ่งตรงนี้กรรไกรใหญ่หรือกรรไกรทั่วไปเนี่ยเขาจะเข้าไปตัดลำบากค่ะขอแนะนำให้ซื้อติดไว้เลยนะคะยังคงอยู่ที่การเขียนแบบนะคะนั่นก็คือปากกาและช็อคเขียนผ้าค่ะปากกาก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะทั้งแบบทิ้งไว้ข้ามคืนก็จะจางหายเองหรือจางหายได้เมื่อพอโดนน้ำค่ะถ้าเงินเหลือก็ซื้อมาเล่นก็ได้นะคะราคาเริ่มต้นที่ประมาณ50 บาทจนถึง100-200เลยค่ะใครอยากใช้แบบไหนเอาที่สะดวกนะคะแต่ขอแนะนำให้ซื้อช็อคยืนพื้นไว้ก่อนค่ะเพราะไม่แพงนั่นเองจะเขียนเยอะจะทำหายทำหักก็ไม่เสียดายค่ะลบได้โดยการใช้มือปัดๆเอานะคะแต่อย่าลืมลบก่อนเอาไปรีดหรือโดนน้ำนะคะไม่งั้นเขาจะติดผ้าค่ะให้รีบปัดออกก่อนนะมาต่อที่ของที่ไม่ได้เลยก็คือเข็มหมุดและคลิปหนีบผ้าค่ะทั้งสองอย่างคือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยจับผ้าไว้ให้ติดกันก่อนที่เราจะทำการเย็บนะคะซึ่งเข็มหมุดกับคลิปเนี่ยมีการใช้งานที่แตกต่างกันโดยส่วนตัวแนะนำให้มีทั้งสองอย่างนี้เลยนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าคลิปหนีบมันเกินงบไปเงินไม่พอก็ขอให้ซื้อเข็มหมุดยืนพื้นไว้ก่อนค่ะส่วนคลิปนั้นเราเห็นมีหลายคนใช้คลิปดำหรือคลิปหนีบผ้าแทนก็มีนะคะอาจจะลำบากหน่อยแต่หนีบได้แน่นอนค่ะต่อไปเป็นของที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับมือใหม่นั่นก็คือที่เลาะตะเข็บค่ะแต่เหตุที่มือใหม่ขาดไม่ได้เลยเพราะเรามีโอกาสมากๆเลยนะคะที่เราจะงงแพทเทิร์นและเย็บผิดค่ะต่อให้เป็นมือเก่าก็ยังคงพลาดได้นะคะฉะนั้นขอรับประกันว่าได้ใช้แน่นอนซื้อไว้ข้างตัวเลยค่ะชิ้นต่อไปเลยนะคะบางคนเนี่ยอาจจะแนะนำให้ซื้อเหล็กแหลมด้านมุมและไส้ไก่ไว้กลับผ้านะคะแต่สำหรับคนที่ไม่อยากซื้อและขี้งกอย่างเปนะคะเราสามารถใช้ของที่มีในบ้านไปก่อนได้ค่ะนั่นก็คือตะเกียบค่ะเราสามารถใช้ตะเกียบกับผ้าแบบนี้ได้นะคะและดันมุมก็ได้ด้วยถ้ามุมยังออกมาไม่สวยคมพอให้ใช้เข็มหมุดค่อยๆสะกิดออกแทนก็ได้ค่ะระวังหน่อยนะคะชิ้นนี้จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้หรือไว้ค่อยมีก็ได้นะคะแต่มาบอกไว้เพราะมือใหม่จะไม่ค่อยรู้ว่าจำเป็นต้องมีแต่สัญชาตญาณเนี่ยจะบังคับให้เราหาเองเมื่อเริ่มเย็บชิ้นงานค่ะนั่นก็คือไม้กายสิทธิ์ประจำตัวค่ะทุกคนมีไว้ทำไมมีไว้เพื่อดันส่งผ้าในจุดที่เราเข้าไม่ถึงหรือไม่กล้าเข้าไปซึ่งมือใหม่หลายคนเนี่ยจะกลัวเข็มเวลาเดินเครื่องค่ะเจ้าสิ่งนี้จะช่วยได้เยอะเลยอีกทั้งยังสามารถช่วยเกี่ยวได้ขึ้นมาสารพัดประโยชน์เลยค่ะลองหาในบ้านนะคะว่ามีอะไรที่พอจะถนัดไม้ถนัดมือไหมบางคนก็ใช้ครีมคีบหรือถ้าหาครีมคีบไม่ได้เนี่ยก็ลองหาใกล้ๆตัวอย่างไม้ถักคลอสติชเหมือนเฟย์ก็ได้ค่ะชิ้นต่อไปเป็นของที่สำคัญมากถึงมากที่สุดนะคะและจำเป็นต้องใช้ขอให้ซื้อเก็บไว้เลยนะคะไม่ว่าจะอะไรก็ตามต้องซื้อเก็บไว้เลยนะคะนั่นก็คือน้ำมันจักรค่ะไม่ว่าจะเป็นจักรเกล็ดหัวดำจักรไฟฟ้าจักรอุตสาหกรรมต้องมีสิ่งนี้นะคะซื้อจักรมาไม่ใช่ตะบี้ตะบันใช้อย่างเดียวเราต้องทำความสะอาดและดูแลรักษาหยอดน้ำมันให้เขาเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะได้ยืดอายุการใช้งานและช่วยเครื่องมีประสิทธิภาพทำให้ชิ้นงานของเราออกมาสวยงามด้วยค่ะทั้งหมดนี้ก็คือของที่จำเป็นที่ต้องมีสำหรับมือใหม่เท่าที่คิดได้แล้วนะคะสำหรับใครที่พอจะค้นพบตัวเองว่าจะเอาดีทางไหนในวงการเย็บผ้าค่อยไปซื้ออุปกรณ์เฉพาะทางนั้นๆเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นถ้าไปสายตัดเสื้อตัดชุดก็ควรจะซื้อไม้โค้งไม้บรรทัดกระดูกงูกระดาษคาร์บอนลูกกิ้งกดรอยเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะฝึกเย็บไปสักพักแล้วเราจะรู้เองค่ะว่าควรซื้ออะไรมาเพิ่มบ้างอยากบอกว่าในวงการนี้มีของจุกจิกให้ซื้อเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะบางอย่างก็ช่วยเราได้มากจริงๆแต่บางอย่างก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นค่ะซึ่งเท่าที่ได้มีโอกาสรู้จักช่างเย็บผ้ามือเก่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้มีอุปกรณ์108,000 อย่างอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะแถมมีหลายชิ้นที่ดัดแปลงของใกล้ตัวมาช่วยแทนแบบเจ๋งๆด้วยนะคะฉะนั้นค่อยๆซื้อเก็บกันไปอย่าซีเรียสว่าต้องมีนะคะขอเอาใจช่วยให้มือใหม่ทุกคนเติบโตเป็นมือเก่าสุดคูลในอนาคตนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะเป็นปลื้มมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ